ดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับเมนบอร์ดกับ CPU ของคอมพิวเตอร์นะครับอาการที่ลูกค้านะครับนำมาเช็คเนี่ยนะครับก็คือว่านะครับเครื่องเปิดไม่ติดนะครับสามารถกดออนได้พัดลมทำงานแต่ไม่บูตนะครับไม่ขึ้นภาพนะครับแล้วก็ลูกค้าก็นึกว่าเมนบอร์ดเสียนะครับก็ไปซื้อเมนบอร์ดเข้ามาใส่นะครับก็ยังเปิดไม่ติดอีกนะครับในกรณีนี้นะครับเราสามารถเช็คได้นะครับพื้นฐานเลยนะว่าเมนบอร์ดหรือ CPU เสียกันแน่นะครับเปิดคอมพิวเตอร์ตอนแรกเนี่ยนะครับจะมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเมนบอร์ดก็คือแผงรองนี่นะครับส่วนที่2ก็คือแรมนะครับส่วนที่อยู่ใต้พัดลมนี้นะครับก็คือ CPU นะครับหรือ Central Processing Unit นะประมาณนั้นนะครับคราวนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนบอร์ดมาแล้วนะครับเป็นบอร์ดใหม่ก็ยังเปิดไม่ติดอีกนะครับนั่นก็หมายความว่า CPU เนี่ยเสียแน่นอนนะครับเราสามารถซื้อ CPU มาใส่ก็จบงานได้เลยแต่ปัญหาก็คือ CPU Gen 6 Gen 7เนี่ยนะครับมือหนึ่งเนี่ยครับก็มีให้เลือกน้อยลงนะครับถ้าเราโฟกัสแต่จะเอาสเปคสูงๆเนี่ยนะครับก็ต้องไปเล่นมือ2นะแต่ว่าถ้าเกิดงานมาลักษณะนี้นะครับของที่ร้านผมเนี่ยผมจะไม่ลงทุนซื้อ CPU มาเทสให้ลูกค้าหรือจะไม่ลงทุนซื้อ CPU มาใส่ให้ลูกค้าเพราะอะไรนะครับเนื่องจากว่าเป็นสินค้ามือ2เนี่ยถ้าเป็น CPU เนี่ยนะครับมันจะไม่มีการรับประกันนะครับซึ่งงานลักษณะนี้นะครับมันจะเข้าเนื้อช่างได้นะครับแต่ถ้าเป็นCPU มือหนึ่งเนี่ยผมสามารถซื้อมาใส่ให้ลูกค้าได้เลยนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะมันมีการรับประกันเป็นลักษณะที่เราจะต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับผมเป็นช่างผมก็ต้องป้องกันตัวเองนะครับป้องกันแบรนด์ของเรานะครับเนื่องจากว่าสินค้าเนี่ยมันเป็นมือ2นะครับโอกาสที่มันจะเสียมันก็มีนะครับเราไม่รู้ว่ามันผ่านมากี่ปีแล้วแบบนี้นะครับหรือว่ามันผ่านมากี่มือนะครับประมาณนั้นนะคราวนี้นะครับเรื่องต่อไปที่เราจะเข้าไปนะครับลงรายละเอียดส่วนลึกเนี่ยนะครับก็คือถ้าเป็นเราจะเช็คยังไงว่าบอร์ดหรือ CPU เสียนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะเช็คยังไงว่า CPU เสียเพราะว่าถ้าบอร์ดเสียเนี่ยมันก็เช็คยากนะครับบอร์ดเสียนะเช็คยากนะครับเพราะมันอาจจะเป็นไปได้หลายส่วนเพราะว่า IC ของเมนบอร์ดเนี่ยจะเป็นไปได้หลายส่วนมากแต่ CPU เสียเนี่ยจะเช็คได้นะเราจะเช็คยังไงนะครับการเช็คก็คือเราจะวัดที่ความต้านทาน CPU เลยนะครับถ้า CPU เสียเนี่ยนะครับความต้านทานจะต่ำกว่า1โอห์มนะถือว่าเป็น CPU เสียวิธีการวัดก็คือมันจะมีจุดวัดนะครับถ้าเกิดผมยังไม่ได้แกะ CPU ออกมาวัดเนี่ยนะครับผมก็สามารถวัดผ่านคอยได้เลยนะครับวัดผ่านระบบไฟนะครับเขาจะมีคอยนะเนี่ยนะครับคอยที่อยู่ใต้ซิงค์นะครับถ้าเราหันกลับไปดูเนี่ยนะครับหันกลับไปดูเนี่ยนะครับเขาก็จะมีจุดคอยอยู่เห็นไหมครับคอยนะครับเวลาเขาวางนะครับเขาก็จะวางเอียงๆนิดนึงนะครับเข้าทางนี้ออกทางนี้เข้าทางนี้ออกทางนี้นะครับจัดรูปแบบในการขนานกันนะครับตัวนี้นะขนานกันนะครับทางนี้ก็ขนานกันนะครับเพราะว่าเป็นการเพิ่มกระแสนะครับแล้วก็ลดภาระการทำงานของ MOSFET ก็จะจัดแบบขนานกันหลายตัวนะครับเนี่ยบางตัวอาจจะจัดขนาน1 2 3 4 5ขนาน5แต่ว่าขนาน5เนี่ยไม่ค่อยเจอส่วนมากจะเจอขนาน4นะแต่ว่า5เนี่ยอาจจะเป็นวงจรแยกนะครับอันนี้1 2 3 4นะเราอยากจะรู้ว่ามันขนานกันจริงไหมนะครับเราจะต้องแกะ CPU ออกนะแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่แกะนะผมจะวัดความต้านทาน CPU ให้ดูก่อนนะครับความต้านทาน CPU ผมก็วัดที่ตัว L เลยนะตัว L เทียบกราวเลยนะครับมิเตอร์เข็ม R คูณ1นะครับนี่นะจัดเข็มเรียบร้อยนะนี่ให้ลง0นะครับกราวเช็คก่อนนะครับตรงไหนเป็นกราวได้นะครับนี่ตำแหน่งกราวตรงนี้ได้นะตรงนี้นะรูนะครับอันนี้นะตำแหน่งกราวผมใช้ตรงนี้นะครับผมใช้มิเตอร์เข็มนะอันนี้คือ0นะกราวถึงกราวเหลือ0นะคราวนี้ผมวัดความต้านทาน CPU นะว่า CPU ช็อตไหมผมจับไปที่ L เลยนะครับเนี่ยครับเต็มคาราเบลเลยนะครับช็อต0โอห์มนะแต่ว่ามิเตอร์ผมตัวนี้ LED มันเคยช็อตมาก่อนนะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับจะไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าลง0โอห์มนะเนี่ย0โอห์มเป๊ะเลยเห็นไหมครับอันนี้คือกราวนะต่อไปคอยครับเข็มจะต้องอยู่1โอห์มนะครับโดยประมาณนะห้ามต่ำกว่า1นะ CPU นะครับ1โอห์มก็คือตรงนี้นะครับนี่ผมตั้ง R คูณ1นะ R คูณ1
ก็คือตัวเลขพวกนี้มันจะเป็นตัวคูณนะครับ R คูณ1ก็คือ1โอห์ม2โอห์ม5โอห์ม10โอห์มเห็นไหม20โอห์มเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้เช็คได้นะมิเตอร์เข็มนะครับฝึกใช้มิเตอร์เข็มกันนะมิเตอร์เข็มของที่ร้านผมก็มีนะครับแต่บางครั้งผมไม่ได้เอามาวัดนะครับเพราะว่าเคยมีประสบการณ์อยู่ครับผมจะวางมิเตอร์เข็มเนี่ยใกล้กับมิเตอร์ดิจิตอลครับแล้วผมหยิบสายออกมาวัดผิดครับดันไปวัดแรงดันนะครับมิเตอร์ปุ้งเลยครับผมพอปุ้งเนี่ยโหฟิลตัว R ขาดครับตัว R ขาดก็ไหม้เลยนะครับผมก็เลยได้เปลี่ยนโชคดีที่มิเตอร์รุ่นนี้นะเขาเขียนมาร์กไว้ให้ไม่ให้เราเปลี่ยนด้วยนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับตัว R 200โอห์มขาดนะนี่กาวถึงกาวนะ0โอห์มนะคอ CPU เนี่ยครับ CPU ช็อตนะช็อต0โอห์มเลยนะครับทุกตัวไหมนะครับนี่เห็นไหมครับทุกตัวเลยนะครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยเขาต่อขนานกันไงครับนะเขาต่อขนานกันนะครับเนี่ย0โอห์มนะครับ0โอห์มหมดเลยนะครับจะมีตัวไหนไหมที่ไม่ได้0โอห์มไปดูนะตัวไหนที่ไม่ได้0โอห์มนะเดี๋ยวไปดูกันนะครับเนี่ยครับอาการอย่างเงี้ยก็คือ CPU เสียนะครับมีอันนี้ไม่ได้1โอห์มนะ1โอห์มไม่เสียนะเพราะว่าCPU ฝั่งทางนี้อาจจะไม่เสียนะครับแต่ว่า CPU หลักเขาเสียเนี่ยอันนี้1โอห์มเห็นไหมครับเข็มอยู่เลข1นะอันนี้คือไม่เสียนะครับเป็น CPU รุ่นใหม่จากที่ผมเคยบอกว่า CPU รุ่นใหม่นะประมาณนั้นนะความต้านทานประมาณ1โอห์มนะครับคือ CPU เสียนะอันนี้1โอห์มไม่เสียนะซีกนี้นะ2ตัวไม่เสียแต่ว่าตรงนี้ครับเนี่ยเต็มคาราเบลเลยนะครับเนี่ยครับ0โอห์มนะเห็นไหม0เห็นไหมครับ0โอห์มเลยนะครับจะเลย0อยู่แล้วนะครับ0โอห์มนะแต่อันนี้ไม่เสียนะตรงนี้นะยังได้ความต้านทานอยู่นะครับตรงนี้ยังได้ความต้านทานอยู่1โอห์มอันนี้ได้ความต้านทาน1โอห์มนะครับแต่ตรงนี้ครับ0โอห์มเลยเห็นไหมครับมิเตอร์เข็มนะเวลาเราฝึกวัดก็วัดได้นะมิเตอร์เข็มนะครับก็มีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งคือเราจะเห็นสเกลชัดเจนนะก็ประมาณนั้นนะครับอันนี้คือ CPU เสียครับสามารถซื้อ CPU มาใส่แล้วก็สามารถเปิดทำงานได้เลยนะครับนะประมาณนั้นอันนี้ก็คือวิธีการแยกว่า CPU หรือเมนบอร์ดเสียนะครับตอนที่มันเปิดไม่ติดเนี่ยเราแยกไม่ออกหรอกนะครับขั้นแรกเราจะต้องมาสกัดหาตัวที่มีแนวโน้มว่าจะเสียก่อนเราก็ต้องมาวัดความต้านทานดูนะครับวัดความต้านทานเนี่ยวัดความต้านทานของการช็อตเนี่ยนะครับมีการช็อตไหมนะครับอันนี้คือ CPU เสียในระบบการจ่ายไฟใน CPU เองนะครับเนื่องจากว่าเขาใช้งานมานานเนาะก็อาจจะช็อตได้นะครับช็อต0โอห์มนะครับไฟเลี้ยง CPU 1โวลต์นะครับก็รั่วลงกาวเลยนะครับรั่วลงกาวก็คือไม่มีพลังงานจ่ายออกไปนะครับถามว่ามันช็อตเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ CPU เนี่ยร้อนหรอกครับเพราะว่าระบบ Protect เขาไม่สามารถทำงานได้นั่นเองนะก็คือมันก็ช็อตเลยนะครับเผลอๆนะครับเวลาที่ CPU ช็อตเนี่ย CPU ก็จะร้อนขึ้นเร็วมากถ้าเราเอามือไปแตะดูเนี่ยตอนที่เขาจ่ายออกไปนะครับไฟก็จะลีกเลยพอมันลีกปุ๊บมันช็อตอยู่ข้างในนะเขาเมนบอร์ดบางรุ่นนะไม่ได้ตัดการทำงานนะเขาก็ยังจ่ายอยู่แต่ CPU มันเสียมันก็เลยเปิดไม่ติดนั่นเองนะก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนก็ลองไปฝึกวัดดูนะเรื่องของความต้านทานนะความต้านทานในระบบเนี่ยนะครับจะต้องวัดได้นะครับบางครั้งมิเตอร์เข็มก็เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าอะไรนะครับถ้าเราใช้งานมิเตอร์ดิจิตอลบ่อยๆเนี่ยนะครับฐานมันอ่อนนะครับบางทีมันก็จะวัดไม่ตรงได้เหมือนกันนะอันนี้บางจังหวะก็มาเห็นไหมครับถ้าเป็นดิจิตอลนะเป็นอย่างนี้นะถ้าถึงกันนะถ้าเข็มถึงกันได้เท่าไหร่ครับ 0.8 นะ0.8 นะเพราะว่าดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยเขาจะไม่สามารถ adjust เข็มได้นะครับบางทีมันเป็นค่าเฉลี่ยนะครับนี่เห็นไหม 0.9 โอห์มนะครับแต่ว่ามิเตอร์เข็มมันสามารถ adjust ได้จนถึง0โอห์มเลยนะครับลองดูมิเตอร์ดิจิตอลบ้างนะครับกาวถึงกาวนะครับ 0.7 0.6 นะอันนี้คือกาวถึงกาวนะไปดูคอย CPU บ้างนะครับ0เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ 0.5 0.6 0.5 นะที่คอย CPU ครับได้เท่าไหร่ครับคอย CPU ได้เท่าไหร่เห็นไหมครับ
ได้ 0.9 เห็นไหมครับเนี่ยต่ำกว่า1โอห์มเห็นไหมครับได้ 0.9 ลบกับความต้านทานของมิเตอร์ตัวนี้ 0.5 นะนั่นแสดงว่าจุดตรงนี้มีความต้านทานแค่ 0.4 โอห์มเองคือช็อตแล้วนะครับช็อตแล้วนะ 0.4 โอห์มเนี่ยอันนี้คือช็อตนะครับ 0.9 เนี่ยก็คือช็อตแล้วนะครับเนี่ยครับตรงนี้อาจจะยังไม่ช็อตดีนะครับเนี่ยตรงนี้นะ0.9 ช็อตเหมือนกันนะครับเนี่ยช็อตหมดเลยนะครับซึ่ง CPU จริงๆนะความต้านทานมันจะต้องประมาณ1โอห์ม2โอห์ม3โอห์มแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือ CPU ช็อตเรียบร้อยเนี่ยถ้าเราเอามาเปิดใช้งานเนี่ย CPU จะร้อนเลยนะครับร้อนเร็วมากอันนี้คือกาวถึงกาวได้ 0.6 นะครับ CPU ตัวนี้ตรงนี้ที่คอยนะก็คือได้ 0.9 หรือ1นะครับลบจากกาวถึงกาวก็คือเหลือความต้านทานประมาณสัก 0.4 โอห์มก็คือช็อตแล้วนะครับไฟก็ไหลลงกาวนะทันทีทันใดนะก็ประมาณนี้นะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคราวนี้นะครับเราจะลองถอด CPU ออกนะครับแล้วก็ลองวัดความต้านทานที่ตำแหน่งคอยเมื่อกี้แหละนะครับลองดูว่าความต้านทานเขาจะขึ้นไหมนะครับถ้าความต้านทานเขาไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าระบบจ่ายไฟในแถวๆนี้อาจจะมี C เขาช็อตอยู่เราก็แทงไฟได้นะครับแต่ถ้าเราถอด CPU ออกแล้วนะครับความต้านทานเขากลับมาขึ้นนะครับเป็นระดับที่แบบ 10K นะครับ 50K นะครับแสดงว่า CPU ช็อตนะครับช็อตจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองถอดดูนะครับวิธีการถอดนะครับจะต้องใช้ความระมัดระวังนะสำหรับช่างมือใหม่นะครับระวังพินหักงอนะครับเราก็ถอดมาอย่างนี้นะครับแกะ CPU มานะครับจากนั้นเราก็ปิดฝาโลงนะครับก่อนที่เราจะทำการวัดนะครับก็จะใส่ฝาปิดซ็อกเก็ตให้เรียบร้อยนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากนะครับที่มิเตอร์เราเนี่ยนะครับจะไปทำพินเข้างอนะของลูกค้าจะเสียโฉมได้นะการทำอะไรทุกอย่างนะครับจะต้องเซฟตี้เสมอนะสายช่างนะครับห้ามทำของลูกค้าเสียเพิ่มนะถ้ามันเสียอยู่แล้วก็อย่าให้มันเสียเพิ่มนะครับถึงเราจะซ่อมไม่ได้นะครับเราไม่ต้องไปกลัวใครเขาว่าเราไม่เชี่ยวชาญนะเราก็บอกไปเลยนะครับว่าอันนี้มันเกินความสามารถของเรานะครับแต่อย่าไปทำให้ของเขาเสียเพิ่มนะไม่ได้นะครับจะต้องเซฟตัวเองทุกครั้งนะกราวเช็คนะครับกราวเช็คนะครับมิเตอร์เข็มดีกว่าเตอร์เข็มดีกว่าเตอร์เข็มนะจัดเข็มนะครับโอเคนะครับกราวเช็คนะครับจากกราวถึงกาว0โอห์มนะตำแหน่งค่อยนะครับเห็นไหมครับเข็มไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับอันนี้ก็คือ CPU เสีย 100% นะครับเนี่ยนะเห็นไหมครับเนี่ยวิธีการเช็คว่า CPU เสียไหมนะครับใช้กดความต้านทานได้เนี่ยไม่มีตัวไหนขึ้นเลยนะครับเพราะว่าไฟทุกตำแหน่งเนี่ยของคอยเนี่ยรอบ CPU เนี่ยนะครับมันจะวิ่งมาที่ CPU ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับไม่ขึ้นเลยเห็นไหมครับไม่มีตัวไหนขึ้นเลยนะครับเนี่ยกระดิกนิดนึงไม่เป็นไรนะครับกระดิกนิดนึงไม่เป็นไรอันนั้นคือไม่เสียนะครับนี่คูณ1นะครับเนี่ยมีความต้านทานถ้าคูณ1ก็500นะครับ500โอห์มนะครับเห็นไหมไม่เสียนะครับ500โอห์มหรือ 1K ได้เลยนะครับนั่นนะอาจจะเป็น 1K หรือ500โอห์มนี่แหละนะ500โอห์มนะครับประมาณ500โอห์มนะครับนี่นะเวลาที่เขาวิ่งมาเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ500โอห์มนะครับประมาณนั้นนะอันนี้คือไม่เสียนะครับแต่จากกาวถึงกาวก็จะอยู่ประมาณนี้ครับจากกาวถึงกาวนะกาวถึงกาวนะครับเขาเรียกว่าวัดเทียบกาวนะประมาณนั้นอันนี้ก็คือ CPU เสีย 100% นะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ